ความเชื่อเปลี่ยนเป็นความจริง เมื่อเกิดปัญญาเห็นตามความเป็นจริงแล้ว ความเชื่อก็ไม่ใช่เพียงการฟังต่อๆกันมา เราจะรู้เองเห็นเอง ไม่ต้องพึ่งความเชื่อจากผู้อื่นอีก เชื่อก่อนแล้วทำจริง พอรู้จริง ความเชื่อก็กลายเป็นความจริง